กรณ์กันเลยนะคะเส้นกระดาษที่มีลักษณะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ2ไม้ตะเกียบครับ3ถุงมือยางครับ4ลูกปัดครับ5เชือกครับ6ปืนกาวครับ7ตะกอตเทปครับก่อนอื่นต้องเปลี่ยนใบนี้ให้เป็นสีแดงเข้ากับธีมตรุษจีนนะครับหลังจากที่เราได้ถ้วยสีแดงแล้วนะครับเราก็จะเจาะรูใส่ไม้ตะเกียบนะครับตรงจุดที่เราเสียบไม้ไว้เราจะยึดปืนกาวให้แน่นนะครับถ้าจับรูได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะสอดเชือกเข้าไปข้างในนะครับเราจะพันสกอตเทปที่ปลายเชือกเพื่อให้ร้อยลูกปัดได้ง่ายขึ้นนะคะทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นเราก็มัดแน่นปลายเลยนะคะเส้นหรือยาวเกินไปแล้วก็แก้ไขได้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาตัดถุงมือยางกันนะคะตัดให้ได้ประมาณนี้นะครับเราจะนำมาแปะที่หน้ากองนะคะเวลาแปะนะครับเราต้องแปะให้รอบๆก่อนแล้วค่อยดึงให้ตึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้สวยงามขึ้นนะครับ